ปิดฝานะครับปิดฝาให้สนิทนะครับเพื่อไม่ให้มีความชื้นเข้าไปในนี้นะครับสวัสดีครับเจอกับช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเก็บตะปูเพื่อจะได้ใช้นานๆนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมไวนะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับจะบอกว่าตะปูพวกนี้เป็นตะปูที่ผมถอดมาจากแผ่นไม้นะครับซึ่งจะทิ้งก็เสียดายนะครับบางตัวยังไม่เคยใช้แต่ว่าพอนานๆเข้ามันก็จะเป็นสนิมขึ้นนะครับสาเหตุที่มันเป็นสนิมเนี่ยมันเกิดจากความชื้นนะครับเหล็กทุกอย่างบนโลกนี้นะครับถ้ามันโดนความชื้นแล้วก็มันก็จะค่อยๆขึ้นสนิมนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆสึกไปตามธรรมชาตินะครับยิ่งถ้าเป็นตะปูอย่างเงี้ยถ้ามันขึ้นสนิมปั๊บนะจะเอาไปตอกอีกเนี่ยมันจะตอกเข้ายากนะครับมันจะฝืดมันจะไม่ลื่นนะครับเวลาเราตอกเข้าไม้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีเก็บให้มันอยู่ได้นานๆนะครับสำหรับวิธีผมนะครับผมก็จะทำอย่างนี้นะครับผมจะซื้อกระปุกพลาสติกอย่างนี้นะครับแล้วก็มีฝานะครับเนี่ยกระปุกละ10 บาทเองนะครับซื้อจากร้านทุกอย่าง20นะครับใครที่มีตะปูไม่เยอะก็ไม่ต้องซื้อใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับซื้อแค่เครื่องเดียวแค่ประมาณนี้นะครับขนาดนี้ก็ใช้ได้นะครับแล้วเราก็เอาตะปูเก็บใส่กระปุกไว้แล้วก็ปิดเดี๋ยวก่อนที่จะใส่เนี่ยผมจะฉีดน้ำยากันสนิมนิดนึงนะครับให้มันสนิมจะได้น้อยที่ผมฉีดน้ำยากันสนิมเพราะว่ามันจะได้ช่วยถนอมให้เคลื่อนสนิมช้าลงนะครับแล้วเราก็ใส่กระปุกพลาสติกไว้เลยนะครับโอเคเราก็ปิดฝานะครับปิดฝาให้สนิทนะครับเพื่อไม่ให้มีความชื้นเข้าไปในนี้นะครับมันก็จะช่วยให้ยืดอายุในการใช้งานได้นานขึ้นนะครับมันจะไม่ขึ้นสนิมไวนะครับและอีกข้อหนึ่งสำคัญนะครับก็คือพวกตะปูหรือว่าน็อตสกรูอะไรที่ยังใหม่ๆเนี่ยเราอย่าเอาไปปนกับพวกที่ขึ้นสนิมนะครับหรือว่าจะเป็นแท่งเหล็กอะไรก็ตามถ้ามันขึ้นสนิมเนี่ยเราอย่าเอาไปปนกับตะปูนะครับเพราะว่าสนิมเนี่ยมันจะลามได้นะครับสนิมมันจะลามจากตัวที่มันเป็นสนิมเนี่ยไปหาตัวที่ไม่เป็นสนิมแล้วพอนานเข้าพวกที่สนิมมันก็จะค่อยๆกัดกินไปเรื่อยๆตัวที่ไม่เป็นสนิมก็จะเป็นสนิมไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาตัวที่ยังไม่เป็นสนิมไปปนกันนะครับแล้วก็แยกของใครของมันนะครับแล้วก็ปิดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บไว้นะครับส่วนพวกที่ยังไม่เป็นสนิมเนี่ยเราก็แยกใส่กระปุกของมันนะครับแยกของใครของมันจะได้ไม่ขึ้นสนิมนะครับสกรูที่เราจะซื้อมาใช้ก็ใช้ไม่หมดนะครับเหลือไว้แล้วก็เก็บไว้นี่แล้วก็ปิดให้มิดชิดนะครับแล้วเราก็สามารถเอาไปวางไว้ที่โล่งแจ้งหรือกลางสายฝนก็ได้นะครับถ้าฝนไม่เข้าไปข้างในเนี่ยความชื้นไม่เข้าข้างในมันก็จะอยู่ได้นานนะครับแต่ถ้าเราเอาไว้ในตะกร้าเฉยๆอย่างเงี้ยถ้าหน้าฝนมามีไอน้ำมาความชื้นมามันก็จะทำให้ขึ้นสนิมได้นะครับอย่างอันนี้นะผมก็แยกพวกสกรูที่ใช้แล้วนะครับแยกที่ใช้แล้วออกมานะครับใส่ถุงแยกต่างหากนะครับหรือยังไม่ได้ใช้ก็ตามแต่มันขึ้นสนิมนะครับไม่เอาไปปนกันนะครับถ้าปนกันแล้วมันจะขึ้นสนิมลามนะครับนี่โอเคคลิปนี้ก็เป็นวิธีการถนอมตะปูนะครับให้ใช้ได้นานขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ